ผมบวชใหม่ๆนี่ผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันแหละกุฏิที่ผมอยู่มันไม่มีไฟฟ้าก็เลยจะเป็นต้องใช้เทียนเพราะไฟฟ้าไม่มีความสว่างเราก็อยากได้เวลาเราเดินจงกรมไงอยากได้เหมือนกันก็จุดมันเหมือนกันแหละจุดพอได้มองเห็นเนี่ยแต่จุดไปจุดมาปุ๊บมันมีพวกมดปีกแมลงอะไรก็ตามบินมาตอมไฟตายเอาแล้วทีนี้มันจะกังวลเลยนะเพราะว่าหนึ่งเราเป็นสาเหตุที่ทำให้มันตายด้วยเพราะเราเป็นผู้จุดผมไม่เคยปล่อยเพ้อเลยนะใจผมแล้วผมก็ไม่หลอกลวงใจผมด้วยเพราะใจผมกังวลผมก็ยอมรับว่าใจผมกังวลแต่เราก็อยากได้ความสว่างด้วยนะทำยังไงล่ะทีนี้ผมก็ไปเห็นกุฏเพื่อนกุฏพระท่านมีอะไรไม่รู้ตะแกรงกรงไก่นะประมาณนี้แหละก็เป็นกระบอกแล้วเขาก็เอาพลาสติกหุ้มก็ไปตั้งแล้วก็เฮ้ยเขาท่าดีเราก็เลยทำตามมั่งเนี่ยทำเอาพอทำแล้วมันได้ผลดีด้วยนะเพราะว่าลมก็ไม่ต้องเทียนพอลมไม่ต้องเทียนเทียนก็มีระยะเวลาที่นานขึ้นนะคือไม่หมดเร็วไม่มอดเร็วแมลงก็ไม่เข้าอีกได้ทั้งประโยชน์ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเห็นไหมไม่ใช่ละปอยบางคนผมเห็นจุดเทียนไว้ที่ผมเดินไปดูนะผมแอบไปดูนะโอ้แมลงนี่เต็มเลยขี้เทียนไปนับดูนะกี่ตัวว่าตนเป็นผู้มีสติปัญญาเป็นผู้ฉลาดกว่าสัตว์มีวิธีปกป้องเขายังไงถูกไหมเนี่ยมันมีความละเอียดทั้งนั้นเลยอย่างนั้นน่ะเป็นธรรมะทั้งหมดเป็นความละเอียดของใจที่มันละเอียดหยาบก็ให้มันหยาบแต่กิริยาแต่อย่าให้มันหยาบในใจกิริยานั้นหยาบได้คำพูดคำจานั้นหยาบได้แต่อย่าให้ใจนั้นหยาบเป็นผู้สำรวมระวังระมัดระวังภายในใจนี่ถ้าใจมันระวังแล้วข้างนอกมันก็ระมัดระวังคำพูดอาจจะแบบไม่สวยงามไม่สวยหรูพูดจาผงผางกระโชกโคกหากแต่คำพูดนั้นเป็นไปเพื่อประโยชน์นั่นแหละเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่ระมัดระวังเช้านี่ฟังเมื่อคืนนี้ฟังเทศน์หลวงตาพูดถึงอะไรคนไปคอมเมนต์หลวงตาเรื่องกินข้าวเรื่องฉันข้าวว่าหลวงตาฉันไม่มีมารยาทไม่สำรวมนะถ้าเป็นเราจะสวนนะเนี่ยถ้าเป็นผมนะผมก็จะถามกลับไปว่าคนที่สำรวมระวังคงไม่มาตำหนิคนอื่นเหมือนกันนะบางทีความมารยาทภายนอกนะการกินข้าวอย่างนั้นไม่ได้ถือว่าเสียมารยาทนะเพียงแค่มันไม่งดงามตามท้องเรื่องสมมุติเท่านั้นไม่พอใจเขาไงแต่การฉันของท่านก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนใครนะผู้ที่ฉันมีมารยาทนะกลับมาตำหนิผู้ฉันที่ไม่มีมารยาทนี่ต่างหากที่ไม่ระมัดระวังไม่สำรวมทำไมถึงพูดตัวนี้เพื่อเปรียบเทียบไปเห็นว่าการส่งจิตออกนอกเป็นยังไงการเฝ้ามองตนเองเป็นยังไงหากเราเฝ้ามองผู้อื่นเราจะเห็นแต่ผู้อื่นหากเราเฝ้ามองตนเองเห็นแต่ตนเองการกระทำทั้งหมดจะเป็นไปเพื่อฝึกตนเองไม่ได้เป็นไปเพื่อตำหนิผู้อื่นอันนี้จะเป็นการปฏิบัติธรรมที่แท้จริง
หมู่คณะเรามีอะไรที่จะถามไหมในข้อปฏิบัติใครมีความสงสัยในการประพฤติปฏิบัติว่าควรจะทำยังไงปฏิบัติยังไงก็เชิญถามมาหากคำถามไหนเป็นประโยชน์แก่หมู่คณะก็ถามแทนกันได้มีไหมเราเห็นเพื่อนเปิดไฟไว้แล้วก็มีพวกแมลงมาตอมไฟแมงเม่าเดี๋ยวเราก็กังวลการบอกไม่ผิดนะการบอกไม่ผิดแต่ให้ระมัดระวังว่าสิ่งที่เราบอกแล้วมันจะกลับมาทิ่มแทงเรามันจะทำให้เรากังวลหากเรายังสงสัยอยู่นะอย่างนั้นที่เราสงสัยอยู่ว่าสิ่งที่เราจะทำนี้มันจะเป็นการแทรกแซงเขาไหมนั่นคือความสงสัยและสิ่งนี้แหละจะกลับมาทิ่มแทงเรานะแต่มันควรบอกกันนะหากคนใดที่บอกไม่ได้แล้วนะหมู่เพื่อนตำหนิติเตือนไม่ได้บอกไม่ได้สอนไม่ได้ชี้โทษไม่ได้ให้รู้เลยว่าบุคคลนี้อันตรายอย่างมากคุณสมบัติของใจชนิดนี้เข้าถึงมหาอัตตาเขาจะคำว่ามหาอัตตาไหมเป็นอัตตาใหญ่เลยเต็มภูมิเลยเต็มตัวเลยใครบอกใครชี้ใครสอนก็ไม่ได้นะแม้แต่พระพุทธองค์เองท่านยังกล่าวบอกว่าหากเราทำสิ่งใดไม่สมควรขอให้คณะสงฆ์นี้นะบอกเราได้เตือนเราได้ขณะพระพุทธองค์เองท่านยังแสดงว่าอย่างนั้นนะหลวงตาก็บอกว่าถ้าหลวงตาทำอะไรไม่สมควรก็เตือนหลวงตาได้บอกได้เห็นไหมเคยได้ยินคำนี้ไหมเนี่ยหลวงตาจะบอกอยู่ว่าบางครั้งเราก็ทำอะไรที่ไม่ได้ว่ารอบคอบเสมอไปนะสามารถบอกสามารถเตือนเราได้นะเนี่ยเพราะฉะนั้นการบอกหมู่คณะนี่เป็นในพระวินัยอยู่แล้วควรที่จะบอกกันบอกกล่าวกันแต่บอกเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่าบอกเป็นไปเพื่อการตำหนิเพื่อการยกตนข่มท่านเพื่อการเอาชนะแต่บอกว่าบอกไปเป็นไปเพื่อประโยชน์นะในหมู่คณะหากสำรวจในเจตนาตนว่าดีเป็นเช่นนี้แล้วก็ควรพูดซะนะต้องสำรวจลงใจตัวเองก่อนนะว่าใจเรานี้เป็นไปเพื่ออะไรเราบอกไปเพื่อสิ่งใดนะเราบอกหมู่คณะบางทีเราเห็นก็ต้องบอกกันสิ่งไหนที่มันไม่ถูกไม่ควรนะไม่ใช่ไปพูดลับหลังถ้าพูดลับหลังนั้นไม่ดีต้องบอกเอาต่อหน้าเลยนะบอกตรงนั้นนะเห็นพระองค์นี้ทำผิดพระวินัยอยู่ปุ๊บก็ไม่ยอมบอกแต่ลับหลังกลับไปพูดกันอย่างเงี้ยอันนี้ไม่สมควรอย่างยิ่งถ้าเห็นว่าท่านทำผิดพระวินัยตรงนั้นก็บอกกันตรงนั้นนะถกกันตรงนั้นนะเป็นไปเพื่อประโยชน์นะเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สมควรคนใดที่กล่าวเตือนไม่ได้บอกไม่ได้นะอันตรายผมบอกเลยนะสอนไม่ได้ด้วยคนประเภทนั้นนะเพราะอะไรเพราะความสำคัญตนว่าตนนี่เหนือกว่าเขาสำคัญตนว่าตนเลิศกว่าเขานะสำคัญตนว่าตนนี่เป็นสิ่งที่อะไรมันเหนือความรู้สึกมันเหนือกว่าคนประเภทนี้บอกยากบอกไม่ได้
นะอย่างครูบาทุยนี่ผมเหยียบแล้วเหยียบอีกเห็นไหมทำไมครูบาทุยไม่โกรธไม่เกลียดผมล่ะนะถ้าเป็นคนธรรมดานี่มองหน้าไม่ติดแล้วหนึ่งครูบาทุยอายุเยอะกว่าผมสองพรรษาเยอะกว่าผมนะสามเป็นครูบาอาจารย์ด้วยนะแต่ผมกล่าวตำหนิครูบาทุยทั้งในไลฟ์ผมก็ตำหนินอกไลฟ์ผมก็ตำหนิไม่ได้ทำอะไรปุ๊บพอเราเห็นไม่เข้าตาเราก็ตำหนิเลยนะทำไมครูบาทุยไม่เกลียดผมล่ะทำไมยังเป็นมิตรกันอยู่นะหากสิ่งที่ผมตำหนินั้นไม่ถูกท่านก็แย้งมานะผมก็รับฟังเหมือนกันนะแต่การตำหนิผมสำรวจตัวเองแล้วว่าสิ่งที่ผมตำหนินั้นเป็นไปเพื่อประโยชน์ไม่ได้เป็นไปเพื่อโทษนะผมจึงกล่าวบอกจะเรียกว่าตำหนิก็ไม่ได้เป็นการบอกนะเป็นการสอนแบบของผมนะเป็นการแย่นะแต่ละคนผมก็บอกไม่เหมือนกันนะบางคนก็ใช้วิธีแบบบอกคนข้างๆให้เขารู้สึกตัวก็มีนะยิงชิงก็มีบางคนจะเป็นต้องบอกตรงๆก็มีนะบางคนบอกตรงๆมันยังไม่รู้เรื่องก็มีนะเพราะฉะนั้นการบอกกล่าวกันนะฟังไว้หากเป็นเพื่อนกันเป็นกัลยาณมิตรกันก็ควรบอกในสิ่งที่ถูกต้องให้กันนะบอกให้กันหากมันเป็นเพื่อนกันเป็นกัลยาณมิตรกันมันต้องฟังกันได้สิถูกไหมล่ะครูบาปูครูบายุทธอย่างเงี้ยนะไม่ใช่จะให้แต่ครูบาปูบอกครูบายุทธก็ต้องบอกครูบาปูด้วยนะเพราะเป็นกัลยาณมิตรกันนะแม้แต่ผมบางอย่างนี่ผมก็ไม่ได้ถูกเสมอไปครูบาดลก็ต้องบอกผมอีกนะบางสิ่งบางอย่างอ่ะผมสนิทกับครูบาดลบางอย่างครูบาดลก็พูดขึ้นนะเพื่อเตือนสติผมเหมือนกันเตือนผมเหมือนกันผมก็ไม่ได้ว่าผมถูกเสมอไปไม่มีใครถูกเสมอไปหรอกบนโลกใบนี้นะแต่สิ่งสำคัญเนี่ยมันสามารถบอกกล่าวกันได้ไหมนะบางทีมันก็ต้องบอกกันเป็นเพื่อนกันก็ต้องบอกกันถูกไหมล่ะโอ้ยแต่เพื่อนบอกกันไม่ได้คบกันทำไมถูกไหมนะมันก็ต้องเป็นไปเพื่อประโยชน์ทั้งสองฝ่ายไงนะการตักเตือนกันในหมู่คณะสงฆ์เนี่ยเป็นสิ่งที่งดงามอยู่แล้วนะเป็นสิ่งที่ได้ประโยชน์อยู่แล้วนะมีอีกไหมคำถามเวลานั่งสมาธิแล้วเกิดอาการง่วงเราต้องสังเกตหนึ่งมันง่วงเวลาไหนเวลาไหนแล้วจะทำในท่าไหนมันง่วงสถานที่แบบไหนมันง่วงเปลี่ยนสถานที่ดูนะถ้าไปนั่งอยู่แต่ในห้องบางทีมันก็เขาเรียกว่ากลิ่นเดิมๆอ่ะนะเสือกับหมอนมันก็อยู่นั่นนะกลิ่นเดิมๆที่รับตานะพอที่รับตาปุ๊บไม่มีใครเห็นหรอกนะมันก็กล่อมตัวเองนอนก็มีนะบางทีก็อาศัยที่ข้างนอกนะอาหารสังเกตอาหารหากสังเกตรอบครอบแล้วมันยังง่วงอยู่นะสมัยผมก็มีวิธีแก้มากมายเหมือนกันนะเวลานิวรณ์มันแทรกนี่มันก็สุดๆเหมือนกันนะบางทีผมก็ต้องอดอาหารผ่อนอาหารบางทีอิ่มเกินไปก็ทำให้ง่วงนะให้มันหิวบ้างก็ดีเหมือนกันนะบางทีผมก็ต้องพกพริกกลับมาด้วยพริกสดอะเวลามันง่วงผมก็กัดเข้าไปสักคำหนึ่งนะโอ้ผมบอกเลยว่าหายสติเด่นด้วยเวทนาเด่นความเผ็ดก็มีผมก็เคยท
นะแม้แต่แบบว่ามันไม่ไหวจริงผมก็ให้มันนอนแต่ผมนอนมัน24 ชั่วโมงเลยนอนแบบไม่ให้ขยับเลยจนแบบร้อนไปทั้งหลังอ่ะแผ่นหลังนี่จนร้อนแล้วผมก็เก็บความทรงจำของอารมณ์นั้นไว้เขาเรียกว่าจดจำอารมณ์เวทนานั้นไว้นะเวลามันง่วงก็จะให้มันนอนอย่างนั้นอีกอ่ะนะมันจะเริ่มรู้สึกกลัวขึ้นมาบ้างนะเพราะมันรู้ว่านิสัยนี้จริงจังไม่ใช่นิสัยหล่อแหละหากบอกว่าทำอย่างนั้นก็คือทำอย่างนั้นจริงๆนะมึงจะนอนอีกไหม24 ชั่วโมงปวดขี้ปวดเยี่ยวก็ไม่ให้มันลุกนะปวดขี้ก็ขี้มันตรงนั้นแหละตรงนอนอยู่นั่นแหละปวดเยี่ยวก็เยี่ยวมันตรงนั้นแหละถ้ามันไม่ไหวจริงๆนะเอามันอย่างนั้นเลยนะเขาเรียกว่าสู้มันแต่หากไม่ไหวจริงๆนะก็ให้มันนอนนะนอนดูลมไปจนมันหลับปุ๊บเอามาอีกตื่นมาก็จับลมมาอีกนะออกไปเดินข้างนอกบ้างไปทำงานนะพวกทำงานนี่มันไม่ง่วงหรอกแต่ถ้าอยู่เฉยๆมันจะเริ่มง่วงเข้าใจไหมเดินจงกรมบ้างออกไปทำงานบ้างถนนออกไปเดินนะนั่งที่โล่งๆบ้างไปนั่งแต่ในห้องไปเดินไปหาป่าหนุนเลาะไปหนุนถืออาสนะไปสักพื้นหนึ่งนี่ไปตามป่าตามหินหนุนไปนั่งอยู่ในที่เงียบๆในป่าในเขาหนุนนะหาที่หลบร้อนด้วยนะสังเกตตัวเองให้ดีไม่ต้องอาศัยการสังเกตนะตัวนี้นี่แก้แบบนี้ก่อนนะจนกว่าใจจะเป็นสมาธิขึ้นมาบ้างนิวรณ์นั้นถึงจะอ่อนกำลังลงนะหากจิตเป็นสมาธิปุ๊บนิวรณ์ก็ไม่มีความง่วงเหงาหานอนจะไม่มีเลยถ้าจิตตั้งเป็นสมาธินะจิตจะไม่มีนิวรณ์เข้าแทรกได้นะทีนี้แหละกลัวแต่มันเอายาสลบมาปลุกผมหน่อยหนูแหละผมอยากนอนหนูแหละไม่ยอมนอนอ่ะนะมีไหมจะครับการเรียกว่าการยกจิตสู่วิปัสสนาหรือว่าเรากำหนดรู้ลงเข้ารู้บอกจนรู้นี่ได้ที่มันจะพัฒนาลงมันถือว่ามันยกจิตสู่วิปัสสนาเห็นแจ้งเห็นจริงปัญญาที่ผ่านการยกจิตสู่วิปัสสนาเนี่ยทำอย่างไรเนี่ยไอเราพอนั่งสมาธิไปดูลมไปสักพักหนึ่งก็คิดจะยกจิตขึ้นวิปัสสนาอีกแล้วแต่คุณสมบัติของจิตที่จะยกขึ้นไปวิปัสสนาได้จิตนั้นต้องสงบเท่านั้นและไม่มีเจตนาในการยกขึ้นวิปัสสนาจิตจะเกิดการพัฒนาตนเองคือจะเกิดการเรียนรู้เองโดยที่ไร้ซึ่งเจตนาเพราะฉะนั้นการยกจิตขึ้นวิปัสสนาโดยแท้จะไม่มีเจตนาในการจะยกจิตขึ้นเหมือนที่เราเข้าใจนะผู้ที่ไม่เข้าใจก็จะพยายามว่านั่งสมาธิไปสักพักหนึ่งก็เอาสมควรเก็บเวลาแล้วต่อไปนี้ข้าพเจ้าจะขอเข้าสู่การเจริญวิปัสสนากรรมฐานขอยกจิตนี้ขึ้นสู่การพิจารณาอันนี้คือมันเอาความคิดนะคิดเอาเองนะว่าแบบนี้คือการยกจิตการยกจิตที่แท้จริงคือการเห็นความจริงที่ปรากฏไม่มีเจตนาในการยกจิตที่ยอมรับสิ่งที่ปรากฏขึ้นตามความเป็นจริงได้นั่นเรียกว่าจิตที่เกิดการวิปัสสนามีญาณอย่างรู้ความจริงตามความเป็นจริงเมื่อจิตเกิดความสงบจากความคิดนึกปรุงแต่งนะจิตจะมีกำลังของสมาธิเป็นฐานหนุนไว้ความรู้ที่ปรากฏมากระทบกับจิตจะเป็นสิ่งถูกรู้การที่มองเห็นสิ่งต่างๆเป็นสิ่งถูกรู้นั่นเรียกว่าวิปัสสนานะการเห็นสิ่งที่กระทบรู้มีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นอย่างเช่นความคิดเกิดขึ้นความคิดเปลี่ยนความคิดดับนะเวทนาเกิดขึ้นเวทนาเปลี่ยนเวทนาดับการเห็นสิ่งเหล่านี้นะอยู่เนืองๆนี่เรียกว่าจิตยกขึ้นสู่การวิปัสสนาก็เรียกว่าเกิดความรู้แจ้งเห็นความจริงตามความเป็นจริงไม่ใช่ความคิดที่เราจะไปคิดเอาว่าเอาละสมควรแล้วนะข้าพเจ้าขอถอนออกจากสมาธิ
เนี่ยมันจะมาในร่องนี้เลยนะถอนออกจากสมาธิเพื่อเข้าสู่การวิปัสสนาเนี่ยมันก็เข้าไปสู่ความคิดเจตนานี่มั่นเลยนะเจตนานี่ตั้งเลยเนี่ยมันไม่มีทางที่จะเข้าสู่คำว่ายกจิตเข้าสู่ฐานวิปัสสนาจิตต้องเกิดความสงบเท่านั้นนะและมีกำลังของสติมีกำลังของสมาธิหนุนนะพวกเราจะเคยได้ยินคำว่าเมื่อจิตเกิดความสงบจิตนั้นเหมาะสมแก่การงานถูกไหมนะความสงบในที่นี้หมายถึงอะไรสงบจากความวิตกกังวลสงบจากความคิดนึกปรุงแต่งจิตแน่วแน่มีความเด่นตั้งมั่นอยู่ภายในนะประหนึ่งความรู้สึกตัวนี้เด่นขึ้นแล้วเหลือบมองเห็นสิ่งต่างๆได้โดยที่ไม่ไหลเข้าไปคิดนึกปรุงแต่งผมถึงบอกว่าคุณสมบัติของจิตชนิดนี้เมื่อมองเห็นความคิดจะกลายเป็นสิ่งถูกรู้ทันทีจะไม่ได้สนใจเนื้อหาของความคิดนั้นท่านจะไม่เข้าไปเป็นความคิดโดยที่ว่าความคิดนี้เป็นความคิดดีหรือไม่ดีท่านจะมองเห็นแค่ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ดับสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ดับเฝ้าดูมันเกิดและมันดับประหนึ่งการเห็นเมฆเมฆเหมือนเห็นเมฆที่มันก่อตัวขึ้นแล้วมันก็เปลี่ยนรูปไปเปลี่ยนรูปร่างไปโดยไม่ได้สนใจว่าเมฆนั้นเป็นเมฆดำหรือเมฆขาวแต่มันก็รู้อยู่ว่าเมฆนั้นเป็นเมฆดำหรือเมฆขาวแต่ไม่ได้เข้าไปเป็นเรื่องราวของความคิดสำคัญตรงนี้นี่คือการยกคุณสมบัติหรือยกภูมิจิตออกจากกุศลและอกุศลเห็นไหมอกุศลหรือกุศลที่เกิดในมโนคือความนึกคิดเนี่ยไม่มีนะอยู่เหนือบาปและบุญอยู่เหนือสุขและทุกข์เป็นการเฝ้าสังเกตสิ่งที่ปรากฏขึ้นจริงๆนะผมถึงบอกว่าดูลมไปเถอะนะดูลมไปจนจิตนี้สงบท่านจะรู้เองนะท่านจะรู้เองเราจะไม่ได้ต้องกลับไปคิดผมทำมาหมดแล้วอย่างนั้นนะมันแค่กล่อมใจตนเองเนี่ยมันเป็นเอาความคิดเข้ามานะแต่ยากที่คนจะเข้าใจภาษาตรงนี้เพราะความสงบนั้นยังไม่เกิดในใจนะลองความสงบเกิดขึ้นในใจเถอะให้มันสงบบ้างเถอะนะท่านจะรู้ชัดว่าสิ่งที่ไม่เคยพบก็ได้พบสิ่งที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นผมไม่ได้หมายถึงสิ่งวิเศษวิโสที่เป็นสิ่งลึกลับสิ่งพิสดารนะที่เราเข้าใจว่าสิ่งที่ไม่เคยพบก็ได้พบสิ่งที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นหมายถึงพวกเทพเทวดาอินพรหมยมยักษ์นาคงนาคาอะไรที่เป็นพวกกายทิพย์อะไรที่เราเข้าใจกันไม่เลยไม่ใช่อย่างนั้นความสงบที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับเราก็ได้เกิดธรรมที่ไม่เคยรู้ก็ได้รู้ธรรมที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นทีนี้เห็นไหมมันเกิดสิ่งเหล่านี้เกิดสิ่งที่จริงๆกับเราจริงอันนี้คือการมุ่งไปสู่ความจริงที่แท้มุ่งไปสู่การออกจากความมีความเป็นนะมุ่งเข้าสู่ธรรมะจริงๆนะไม่พากันบ้าไม่พากันหลงนะบางทีนี่มันไม่ฉลาดนะมันหลงนิมิตกันนะหลงมโนภาพที่สร้างขึ้นนะหลงเป็นตู่เป็นตะนะที่มันวิปลาสมันบ้ากันอยู่ทุกวันเนี่ยก็เพราะหลงนิมิตนี่แหละหลงความคิดนี่แหละนะหมายเอาสิ่งนั้นเป็นของวิเศษวิโสเป็นของดีของเลิศนะเพราะเคยได้ยินแต่ครูบาอาจารย์ว่าภาวนาแล้วเห็นอะไรไหมนะเป็นยังไงภาวนาแล้วปฏิบัติแล้วเห็นอะไรบ้างนะนี่แหละมันไปอย่างนั้นแหละไอเราไม่เห็นก็กลัวว่าเราภาวนาไม่เป็นไงพอไม่เห็นอะไรก็พยายามจะเห็นเหมือนเขาได้เห็นแสงสว่างบ้างนะเพราะคิดว่านั่นคือธรรมะการเห็นทุกข์ต่างหากคือธรรมะสิ่งสำคัญนะเมื่อจิตนั้นถูกยกขึ้นวิปัสสนานะความทุกข์จะเป็นสิ่งถูกรู้ท่านจะสามารถแยกเวทนาของกายกับเวทนาของใจได้อย่างชัดนะหากจิตนั้นจะไม่เกิดความสงบไม่มีกำลังไม่มีใครสามารถแยกเวทนากายกับเวทนาใจออกได้ท่านจะเห็นว่าทุกข์กายกับทุกข์ใจนี่เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะแต่ใครที่มีความสงบนี่หนุนจิตมีสมาธิหนุนจิตเป็นกำลังฐานเป็นฐานของจิตเนี่ยจิตจะแยกเวทนากับเวทนาของกายกับเวทนาของใจออก
ท่านจะเห็นเลยว่าใจที่เฝ้าดู โดยไม่ไปวุ่นวายกับเวทนาของกายนั้นมันคนละส่วนกันเลยมันคนละส่วนเลยนี่เขาเรียกว่าเกิดปัญญาจากสมาธินี่เป็นสมาธิทำให้เกิดปัญญาชนิดนี้เพราะจิตที่เป็นสมาธิมั่นแล้วจึงเห็นสิ่งเหล่านั้นส่วนจะเอาปัญญาให้เกิดเป็นสมาธิก็อีกแบบนึงนะเอาปัญญาเนี่ยเอาความคิดเพื่อให้เกิดความเข้าใจนะอาศัยความคิดเพื่อให้เกิดความเข้าใจอาศัยประสบการณ์เพื่อให้เกิดความเข้าใจนี่ก็อีกแบบนึงยกตัวอย่างเช่นเราเหนื่อยเราล้าแค่ไหนก็ตามนะกับการเล่นกีฬาแต่ใจนี้เพลิดเพลินสนุกสนานเราเหนื่อยกับการไปหาปูหาปลาที่เราพอใจเรานั่งหลังขดหลังแข็งตกปลาร้อนก็ร้อนถามว่าทุกข์ไม่ทุกข์ของกายเวทนาของกายนี่ตากฝนเนี่ยเดินไปเก็บเห็ดอย่างเงี้ยสารพัดอย่างไถนาเงี้ยเหนื่อยแต่หากเกิดความพอใจในสิ่งที่เราทำนั้นน่ะมันจะเป็นยังไงเนี่ยเล่นกีฬาสนุกพอใจใจนี่ไม่ทุกข์เลยแต่ร่างกายนี่เหนื่อยจนหอบจนจะเดินวิ่งไม่ไหวแล้วแต่ใจเพลิดเพลินอยู่นะหากย้อนกลับไปเห็นอย่างนี้อ้าวทำไมใจเป็นอย่างหนึ่งทำไมกายเป็นอย่างหนึ่งแต่ทำไมร่างกายนี้ทุกข์ทำไมใจถึงไม่ทุกข์นะหากพิจารณาซ้ำซากนี้จนเกิดความเข้าใจก็จะเห็นว่าอ๋อนะเพราะใจนี้นะมันยอมรับนะความเหนื่อยนี้ได้นะด้วยความพอใจที่มันพอใจที่จะเหนื่อยนะเหมือนครูบาปูนี่ทำงานนี่ครูบายุทธพวกพระที่ทำงานนี่ถามว่าเหนื่อยไหมมันเหนื่อยอยู่แล้วนะตื่นก็เช้าทำงานทั้งวันอีกนะทำหน้าดิหน้าดำหน้าเกรียมไปหมดเชื่อมเด็กเชื่อมอะไรเขาเหนื่อยไหมเหนื่อยแน่แหละแต่ความภูมิใจในนั้นมีเห็นไหมหนึ่งได้ทำเพื่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เป็นความภูมิใจชนิดหนึ่งเงินก็ไม่ได้สักบาทเห็นไหมทำงานก็ไม่ได้อะไรตอบแทนสักบาทเลยค่าตอบแทนศีลตอบแทนไม่มีแต่สิ่งที่ตอบแทนคือกำลังใจคือใจที่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองพอใจนะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองเป็นประโยชน์นะได้ทำเพื่อคนอื่นบ้างนะเห็นไหมสิ่งเหล่านี้ก็กลับย้อนเข้ามาเหนื่อยกายแต่ใจไม่เหนื่อยนะพอเห็นอย่างนี้ปุ๊บก็เกิดปัญญาขึ้นมาอันนี้เรียกว่าเอาปัญญานำนะเอาความคิดเอาความเข้าใจเอาประสบการณ์เพื่อให้เกิดการเรียนรู้มันมีการเรียนรู้หลายวิธีมากนะแล้วแต่ว่าเราจะฉลาดถนัดแบบไหนนะตัวผมเองนี่เรียนรู้มาทุกวิธีนะแต่ผมจะเด่นทางเอาเหตุการณ์เอาประสบการณ์มาเรียนรู้นะผมจะเด่นไปทางนั้นคือเกิดประสบการณ์ก่อนผมต้องเกิดโทษก่อนผมถึงจะเห็นปัญญาอยู่นั้นคือเกิดความผิดพลาดก่อนนะบางทีเราเกิดความผิดพลาดไปแล้วเราถึงเกิดอ๋อขึ้นมาถึงเห็นก็มีนี่เบื้องต้นจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคำว่ายกจิตเข้าสู่คำว่ายกจิตเข้าสู่วิปัสสนาไม่ได้ยกด้วยการคิดแต่จิตนั้นจะยกขึ้นสู่ฐานวิปัสสนาด้วยกำลังของจิตเองนะมันเป็นของมันเองโดยไม่มีเจตนาที่จะเข้าไปยกเลยนะการเห็นอะไรเขาเรียกว่าการเห็นความจริงเพียงแวบหนึ่งเท่านั้นก็เรียกว่าจิตนั้นถูกยกขึ้นวิปัสสนาญาณเกิดความรู้ขึ้นมาความรู้จริงแล้วมันจะตีประมวลผลจากประสบการณ์ที่มันเคยเห็นมานะมันเหมือนกับการประมวลผลน่ะสรุปเมื่อสิ่งนั้นที่ผ่านประสบการณ์หรือการปฏิบัติของเรามาถูกสรุปนะเขาเรียกว่าเวลาที่มันสรุปพอสรุปปุ๊บมันจะตีรวบเป็นอันเดียวกันทั้งหมดนะท่านจะเห็นทั้งหมดเลยว่าอ๋อทั้งหมดนี้เป็นอย่างนี้นี่เองมันจะตีรวบในเหตุการณ์นั้นทั้งหมดจึงเกิดความเข้าใจอย่างแท้และพอเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นอีกปุ๊บท่านจะไม่ได้สนใจมันเลยเพราะเราเกิดความเข้าใจแล้วนะเป็นความเข้าใจแท้หากเข้าใจจริงๆนะมันย่อมไม่เกิดความยึดมั่นถือมั่นค
เข้าใจจริงๆย่อมประพฤติปฏิบัติอย่างนั้นได้นะเราต้องเป็นอย่างนั้นด้วยแต่หากเข้าใจไม่จริงเข้าใจเฉพาะความรู้นะเราจะไม่สามารถปล่อยวางสิ่งนั้นได้สิ่งนี้จะเห็นเฉพาะในใจเราเท่านั้นเราจะไม่เห็นคนอื่นจะไม่เห็นแม้แต่ผมเองผมก็ไม่รู้นะผู้ปฏิบัติจะเป็นผู้รู้เองไม่มีใครไปรู้ได้นะถ้าเห็นอารมณ์เป็นอารมณ์เห็นความคิดเป็นความคิดได้เมื่อไหร่นั่นแหละคือจิตถูกยกขึ้นวิปัสสนาเองนะท่านจะรู้สึกว่าอารมณ์นั้นไม่ใช่ของท่านนะเราจะรู้เลยว่าอารมณ์พวกนี้เป็นสิ่งถูกรู้ทั้งหมดผมถึงพูดสรุปขึ้นมาว่ามีหนึ่งสิ่งถูกรู้และมีหนึ่งผู้รู้นะมีของที่มันเคลื่อนและของที่มันนิ่งนี่คือคุณสมบัติที่จิตถูกยกขึ้นสู่ความเป็นวิปัสสนานะผมไม่ได้หมายว่าจิตนั้นเป็นเราด้วยนะผมบอกว่าแม้แต่จิตนั้นก็เป็นสิ่งที่นิ่งนะแล้วก็มีสิ่งที่มันเคลื่อนเห็นไหมผมไม่ได้พูดว่าจิตเป็นเราด้วยนะแม้แต่สองสิ่งนี้ก็เป็นธรรมชาติของมันอยู่อย่างนั้นไม่มีอะไรเป็นอะไรทั้งนั้นไอ้ผู้รู้เป็นธรรมชาติของมันอยู่อย่างนั้นไอ้ผู้ถูกรู้ก็เป็นธรรมชาติของมันอยู่อย่างนั้นแล้วเราอยู่ไหนแล้วอะไรเป็นสิ่งถูกรู้มันก็จะถามอีกแหละนะนี่คือปัญญาอ่อนนะซึ่งผมก็เคยปัญญาอ่อนถามอย่างนี้เหมือนกันแล้วใครไปรู้สิ่งนั้นเอาอีกแล้วนะสติปัญญาที่ไปกำหนดรู้สิ่งนั้นเพราะสติปัญญานี้ก็ไม่ใช่ใครเป็นเจ้าของไม่ใช่อีกนะก็เป็นของมันอย่างนั้นเช่นกันนะไอ้สติปัญญานี่ไปกำหนดเห็นสองสิ่งนี้ทำงานนะเห็นสิ่งที่มันเคลื่อนและเห็นสิ่งที่มันนิ่งนะสรุปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นไม่มีอะไรเป็นอะไรนะเป็นของมันอยู่งั้นนะหากเห็นอย่างนี้แล้วสรุปปุ๊บเดียวนะมันสรุปปุ๊บมันถึงเห็นอย่างนี้ไม่ใช่เห็นอย่างนี้แล้วค่อยสรุปแล้วค่อยเห็นอย่างนี้นะตอนมันรู้นี่มันไม่ได้รู้งี้หรอกบทมันรู้นี่มันทีเดียวก็พังเลยนะมันพังเลยมันขาดสะบั้นไปเลยพอมาเห็นอย่างนี้ปุ๊บมันถึงเอามาพูดอย่างนี้ได้ตอนนั้นมันไม่รู้เรื่องหรอกนะตอนที่มันเป็นน่ะงงตาแตกเหมือนกันแหละตอนที่มันเป็นน่ะได้แต่ไม่รู้จะพูดคำไหนเหมือนกันนะงงนะแต่พอเริ่มมาทวนดูถึงรู้นะทวนเหตุการณ์นั้นดูถึงเข้าใจนี่ก็เรียกว่าจิตที่ถูกยกขึ้นวิปัสสนาโดยธรรมชาติของจิตผมกล้าพูดเลยว่าวิปัสสนาแท้ไม่มีเจตนาในการที่ยกขึ้นมาแต่เพียงแค่ทำสงบกำลังของสติเด่นขึ้นมาเมื่อไหร่ปุ๊บจิตชนิดนี้พร้อมแล้วที่จะถูกยกขึ้นในคำว่าวิปัสสนาญาณนะเรียกว่าจิตนั้นจะเห็นความจริงที่มันปรากฏขึ้นตามความเป็นจริงโดยไม่มีการปรุงแต่งสิ่งความจริงนั้นไม่มีการปรุงแต่งสิ่งที่ถูกรู้นั้นนะจะเป็นสิ่งดีสิ่งไม่ดีสิ่งถูกสิ่งผิดสิ่งอะไรก็ตามจะถูกเห็นเฉยจึงเกิดคำว่าสักแต่ว่าเห็นไหมสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็นโดยไม่ไปแทรกแซงไม่ได้ไปแทรกแซงมันเลยนะมันจะรู้เห็นความจริงตามความเป็นจริงผมจึงรู้จักความจริงว่าความจริงแล้วจะถูกก็จริงจะผิดก็จริงจะดีก็จริงจะชั่วก็จริงนะจะอะไรมันก็จริงทั้งหมดนั่นแหละคือสิ่งที่ปรากฏขึ้นให้เราเห็นนี่มันจริงหมดเลยนะแต่สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนสักอย่างคือไม่เที่ยงสักอย่างที่หลวงตาบอกนะมันไม่จริงสักอย่างหลวงตาท่านพูดว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่มีอะไรจริงสักอย่างหรอกนะแต่มันเกิดขึ้นจริงกับเราแต่มันไม่จริงคือคำว่าเกิดขึ้นจริงคือเราเห็นสิ่งนั้นจริงเราประสบสิ่งนั้นจริงอย่างอารมณ์ต่างๆที่เกิดกับเราเนี่ยมันจริงคือมันเกิดขึ้นกับเรานะเราเป็นผู้เห็นผู้สัมผัสผู้รู้จริงแต่อารมณ์นั้นไม่สามารถตั้งอยู่ได้ท่านจึงเรียกว่ามันไม่จริงนะหากใช้คำนี้มันไม่ชัดเจน
จะพูดให้มันชัดเจนว่าสิ่งนี้เกิดกับเราจริงแต่ไม่มีอะไรตั้งอยู่กับเราได้เพราะเป็นของเกิดดับเป็นของไม่เที่ยงมันเกิดจริงนั่นแหละแต่มันไม่มั่นคงในเมื่อไม่มั่นคงเราจะไปวุ่นวายกับมันทำไมเหมือนดังที่พระพุทธองค์ท่านแสดงไว้เนี่ยเธอไปหวังพึ่งสิ่งที่ไม่มั่นคงนะหากเราไปหวังพึ่งสิ่งที่ไม่มั่นคงนะเธอย่อมได้รับทุกข์อนิจจังวัฏสังขารานะสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเห็นไหมไปหมายว่ามันเที่ยงนะไปเข้าใจว่ามันเที่ยงนะไปยึดว่ามันเที่ยงนะก็ทุกข์ท่านว่าแล้วอะไรล่ะคือที่พึ่งอันเกษมที่แท้จริงนะอะไรคือที่พึ่งอะระหว่างที่เรามีชีวิตอยู่อะไรคือที่พึ่งอันแท้จริงของเราอะที่เราจะไม่ทุกข์อะนะสิ่งไหนที่มันเปลี่ยนแปลงน้อยที่สุดอะนะสิ่งไหนที่มันไม่ให้โทษอะมีไหมล่ะอะไรล่ะคือพึ่งที่พึ่งอันเกษมอะไรล่ะคำว่ากัลยาณมิตรนะแต่พูดกัลยาณมิตรแล้วเดี๋ยวจะพูดต่อให้ฟังคำว่ากัลยาณมิตรนี่มันก็จั่วหัวข้อมากัลยาณมิตรอีกนะคนจะเข้าใจคำว่ากัลยาณมิตรหมายถึงคนรอบข้างนะเพื่อนครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้าที่เราเข้าใจนะพูดง่ายๆคือออกนอกนะเข้าใจว่าเพื่อนนี่แหละคือกัลยาณมิตรของเรานะไปด้วยกันไปทุดงนำกันนี่มีกัลยาณมิตรอันนั้นกัลยาณมิตรภายนอกเป็นเพื่อนภายนอกดีไหมดีเพราะเราคือสัตว์สังคมอยู่คนเดียวยากยังไงเราต้องอาศัยเกื้อกูลกันแล้วกันเป็นกัลยาณมิตรจริงอยู่แต่ยังไม่ใช่กัลยาณมิตรที่แท้อะไรคือกัลยาณมิตรที่แท้จริงนะผมกลับมองว่าสตินี่แหละคือกัลยาณมิตรที่แท้ไม่มีอะไรที่เป็นเพื่อนที่ดีเท่าสติหรอกนะสติคือกัลยาณมิตรทั้งหมดของจิตหรือที่เรียกว่าพรหมจรรย์น่ะความบริสุทธิ์แล้วอะไรคือความบริสุทธิ์ใครๆก็รู้ว่าพรหมจรรย์นั่นคือกัลยาณมิตรทั้งหมดของจิตถูกไหมก็ท่องกันอยู่นี่พรหมจรรย์น่ะแล้วอะไรล่ะที่จะเป็นจิตนี้แอบอิงอาศัยได้โดยไม่มีโทษไม่มีภัยแล้วพรหมจรรย์คืออะไรอะไรคือพรหมจรรย์ความบริสุทธิ์นั่นคืออะไรอะไรคือความบริสุทธิ์ความคิดเหรอบริสุทธิ์ไหมความคิดดีเหรอความสุขเหรอผมกลับเห็นแต่สตินี่แหละคือความบริสุทธิ์แท้สตินี่แหละคือความบริสุทธิ์ที่แท้จริงผมยังกล้าพูดเลยว่าสตินั่นแหละคือกัลยาณมิตรทั้งหมดของจิตเอาสตินี่อบรมจิตทุกวันนี้ก็เอาสตินี่อบรมจิตจิตที่มันยังไม่รู้เรื่องไม่มีสติไม่มีปัญญานี่ก็พยายามฝึกให้เป็นสติไม่ใช่เหรอเมื่อจิตเป็นสติเมื่อไหร่ปุ๊บก็ไม่มีโทษแล้วคนมีสติก็ไม่เพ้อเลยไม่ทำผิดไม่มีโทษมันก็มีปัญญาอยู่นั้นไม่ใช่เหรอจะอบรมทุกวันนี้ก็ไม่ใช่สติเหรอแล้วทำยังไงล่ะสติกับจิตนี่ที่เป็นหนึ่งเดียวทำยังไงจิตกับสติถึงจะเป็นหนึ่งได้เมื่อมีสติอารมณ์ก็ตั้งอยู่ไม่ได้ถูกไหมเมื่อจิตเป็นสติมีสติกำหนดรู้ปุ๊บอารมณ์ก็ไม่ใช่ของเราแล้วเห็นไหมมีสติกำหนดรู้ปุ๊บก็หยุดปุ๊บเหมือนแนวกั้นสตินี่เป็นเครื่องกั้นกระแสของอารมณ์เลยเป็นเบรกด้วยมีสติก็ทำความชั่วไม่ได้อีกสติในที่นี้ผมหมายถึงสติที่เป็นสติของนักปฏิบัติไม่ใช่สติแบบชาวโลกเข้าใจสติที่เป็นสัมมาสติไม่ใช่สติแบบว่าโอ้ยหนูจับแมวก็มีสติไม่ใช่แมวจับหนูก็มีสติเห็นไหมโจรก็มีสติตั้งใจปล้นเขามีสติอันนั้นเป็นสติแบบชาวโลกที่เข้าใจแต่สติในที่นี้หมายถึงสติที่ประกอบไปด้วยกุศลทั้งปวงประกอบไปด้วยศีลประกอบโน้มเอียงไปทางคุณงามความดีสติชนิดนี้สติของนักปฏิบัติภาวนาไม่ใช่สติแบบนั้น
เรียกว่าสัมมาสติ ไม่ใช่มิจฉาสติ สติที่ประกอบไปด้วยปัญญานะถึงจะเรียกว่าสัมมาสติสติที่ประกอบไปด้วยความโลภมันก็มีเนี่ยสติเนี่ยอย่างคนจะฆ่าใครสักคนเนี่ยมันก็ตั้งใจฆ่าเหมือนกันนะวางแผนฆ่าเหมือนกันนะยกตัวอย่างเช่นเราไปจับสัตว์ไปตกปลาก็มีสติเหมือนกันตั้งใจแหละจดจ่อเลยตอมเบ็ดกูลงมาเดี๋ยวกูซิดขึ้นเมื่อนั้นนะมีสติตั้งมั่นเหมือนกันแต่นั่นเป็นสติแบบก็เรียกว่ามิจฉาสติไม่ได้ประกอบไปด้วยกุศลมีความตั้งใจเหมือนกันมั่นคงเหมือนกันนะแต่มันไปทางที่ผิดไงเนี่ยสติกัลยาณมิตรผมก็ว่าตัวเดียวนี่คือสติเพราะฉะนั้นปลุกสติของเราให้มันตื่นเนี่ยตัวเดียวน่ะหมดปัญหาเลยสติตัวเดียวควบคุมได้ทุกอย่างสติกับจิตเป็นหนึ่งเมื่อไหร่ก็เห็นพุทธะเมื่อนั้นผมไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้าภายนอกเลยนะผมไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้าภายนอกนะเมื่อก่อนผมก็เห็นพระพุทธเจ้าเป็นองค์อย่างนั้นนะฝันเห็นก็เห็นผมเชื่อว่าหลายคนก็ฝันเห็นนะแล้วก็เชื่อว่าพระพุทธเจ้ามาอย่างนั้นจริงๆผมก็เคยเป็นนั่งสมาธิเห็นก็เห็นอย่าว่าแต่นั่งสมาธิเห็นเลยนะลืมตามาเดินมาตามทางจงกรมผมที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะผมก็เห็นมาแล้วนะมันบ้าไหมล่ะสังขารตัวนี้มันหลอกลวงเราตลอดมันหลอกมันเอาความที่เราพอใจนั่นแหละมันหลอกเรานะคนที่มีเรียนมามากรู้มามากก็จะปรุงเป็นปัญญาน่ะมาหลอกนะคนที่ชอบอภินิหารชอบนิมิตชอบนั้นก็จะแสดงเป็นภาพนั้นมาหลอกถ้าเรียกว่าสังขารนะมันไม่เคยอยู่กลางๆหรอกมันไปซ้ายกับไปขวาหมดนะเหมือนองค์หลวงตามหาบัวท่านไปทางสงบก็ไปสงบอย่างเดียวเลยนะพอออกไปทางปัญญาก็คิดอย่างเดียวไม่ยอมกลับเข้าสู่ความสงบเลยจนหลวงปู่มั่นบอกมันบ้าสังขารมันหลงสังขารเธอไม่รู้หรือว่าเธอกำลังหลงสังขารน่ะมันหลงสังขารว่ะหลงความคิดหลงความรู้หลงสำคัญว่าตนรู้ว่าตนมีปัญญาน่ะเรียกว่าหลงสังขารท่านจึงเอาแหละไปซ้ายเกินไปขวาเกินเนี่ยท่านก็จึงหาทางกลางๆของท่านจึงได้มาบอกมากล่าวให้นักปฏิบัติภาวนาฟังไงทีนี้ถึงพอได้รู้เรื่องขึ้นมาบ้างเนี่ยมีไหมคำถามทางบ้านมีคำถามไหมมาใกล้ๆนี่มาใกล้ๆนี่จันนี้เราประพฤติไม่ใช่เพื่อหลอกลวงคนไม่ใช่เพื่อให้คนมานิยมนับถือไม่ใช่เพื่อลาภสักการะและสรรเสริญไม่ใช่อันสงเป็นเจ้าลัทธิอย่างนั้นอย่างนี้แท้จริงพรหมจรรย์นี้เราประพฤติเพื่อสังวรความสมรวมเพื่อปหานะเพื่อละเพื่อวิราคะความหายกำหนัดยินดีและเพื่อนิโรธะความดับทุกข์ผู้ปฏิบัติและนักบวชต้องมุ่งตามแนวทางนี้นอกจากแนวทางนี้แล้วทั้งหมดขอบาแค่อยากฟังทำทั้งหลายที่ปฏิบัติท่านเรียกว่าพรหมจรรย์หรือพูดโดยรวมว่านักบวชไม่ได้บวชมาเพื่อหลอกลวงคนคำว่าคนนี้คือตนนี่แหละ
มันหลอกตัวเองก่อนมันถึงไปหลอกคนอื่นได้นะหากมันไม่หลอกตัวเองสักอย่างมันหลอกคนอื่นไม่ได้หรอกนะเพราะมันก็คือคนนะเราก็คือคนนะหลอกลวงตนเองก่อนนะการประพฤติมาบวชเพื่อหวังได้รับการยอมรับจากบุคคลนั่นเรียกว่าเจ้าลัทธิหวังว่าให้คนมายกย่องสรรเสริญนะหวังลาภสักการะคือการบวชเลี้ยงชีพนะหวังว่าบวชมาแล้วนะแซงทำว่าตนนี้เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพื่อให้เกิดศรัทธาให้คนศรัทธานะเมื่อคนศรัทธาแล้วเกิดการยอมรับในตนและเกิดลาภสักการะตามมานะการมุ่งหวังในการบวชชนิดนี้นะเป็นสิ่งที่หลวงปู่ดูลท่านบอกว่าไม่ใช่ผิดทั้งหมดนะแต่บุคคลใดที่บวชมาแล้วนะมุ่งหวังการประพฤติปฏิบัติเป็นไปเพื่อถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นเป็นไปเพื่อทำลายอัตตาตัวตนเป็นไปเพื่อประหัตประหารอาสวะกิเลสทั้งหลายในใจเป็นไปเพื่อความเจริญในความงามความดีความเป็นกุศลทั้งปวงนะเพื่อตนไม่ได้เพื่อผู้อื่นเพื่อตนเองนะนี่ถึงจะเรียกว่าเป็นนักบวชนักปฏิบัตินะเราคนเดียวที่จะรู้ก่อนเราอีกนั่นแหละนะปฏิบัติเพื่ออะไรนะมีความสำรวมระวังความสำนึกไหมว่าเรานี่คือพระนะมีความฉลาดไหมนะสำรวมระวังอยู่เสมอไหมว่าเรานี่คือพระนะประพฤติปฏิบัติรักษาเราไม่หลอกลวงเราคือไม่หลอกลวงตนเองนะครูบาถึงบอกว่าบุคคลที่เกิดความกตัญญูต่อตนเองขึ้นเท่านั้นถึงจะเป็นผู้ที่ไม่หลอกลวงตนเองเนี่ยในเมื่อมันเลิกหลอกลวงตนเองแล้วอย่าไปพูดถึงหลอกลวงคนอื่นเลยไม่มีเป็นไปไม่ได้เลยนะเพราะคนประเภทนี้จะมีความสำรวมระวังอยู่เสมอว่าสิ่งที่เราทำนี้เป็นไปเพื่ออะไรนะมันสิบ่มาตัวกินข้าวต้มขนมเขานะต่อให้คนข้างนอกจะมองยังไงก็ตามนะคนข้างนอกจะมองยังไงเขาก็ไม่ได้สนเพราะคนเหล่านี้สำรวจใจตัวเองอยู่เสมอเรียกว่าตรวจสอบนะตรวจสอบศีลเหินตรวจสอบศีลอยู่ตลอดเวลาสำรวมระวังสำรวจใจตนเองอยู่เสมอถ้านักบวชมุ่งไปสู่สิ่งนี้มันก็มีอยู่อย่างเดียวที่เป็นผลคือพระนิพพานเท่านั้นนะอีกฝั่งนึงก็คือตรงข้ามกันเลยบวชไปทางเป็นเจ้าลัทธิไปนะพวกนี้มันหลอกลวงตัวเองได้อย่างหน้าไม่อายพอหลอกลวงตัวเองได้มันหลอกลวงคนอื่นได้สบายขนาดตัวมันเองมันยังหลอกได้ทำไมมันจะหลอกคนอื่นไม่ได้นะมันก็มีนะสารพัดนั่นแหละเห็นมันเป็นข่าวอยู่นะบุคคลที่มีเนี่ยเป้าหมายคือพระนิพพานเป็นแก่นสารเท่านั้นนะถึงจะเป็นผู้ที่ทรงข้อประพฤติปฏิบัติที่มุ่งไปสู่ความพ้นทุกข์ได้นะต้องบอกว่าการมาบวชนี่มันมีหลายประเภทไงพระนี่นะพระมีหลายประเภทจะเหมารวมเป็นสิ่งเดียวไม่ได้สมัยนี้ต้องยอมรับนะว่าพระนี่ก็คือคนนั่นแหละนะคนนี่มีกิเลสเต็มหัวใจน่ะมาบวชเนี่ยแต่เจตนาเนี่ยเขามาบวชเพื่ออะไรหนึ่งบวชตามประเพณีมีอะไรบ้างบวชตามประเพณีก็บวชตอบแทนบุญคุณพ่อแม่บวชก่อนแต่ง
บวชเบญจเพสบวชอะไรก็ตามแต่ที่เชื่อว่าบวชแล้วมันจะดีขึ้นนะเนี่ยเรียกว่าบวชตามประเพณีบวชงานศพอย่างเงี้ยนะบวชแก้บนบวชก็น่าจะรู้อยู่ว่าบวชตามประเพณีมีอะไรบ้างนะบวชตามประเพณีบวชตามเพื่อนบวชเลี้ยงชีพบวชเลี้ยงชีพก็มีเยอะแยะนะพวกบวชเลี้ยงชีพนี่ก็อย่างที่หลวงปู่ดูลพูดเมื่อกี้น่ะมันจะมุ่งไปอย่างนั้นเลยพวกนี้ไม่มีบาปไม่มีบุญหรอกไม่สนใจด้วยนะประหนึ่งว่าแบบชีวิตนี้มันมีแค่ชาตินี้ความคิดเขานะความเข้าใจเขาไม่ได้สนหรอกนะใจเขาไม่ได้ละเอียดพอที่จะรองรับธรรมะที่มันละเอียดความละอายในใจไม่ปรากฏเขาเรียกว่าหิริโอตปปานี่ไม่มีในหัวจิตหัวใจเลยนะพวกนี้เลวนะอย่าไปเรียกว่าพระพวกนี้เลวต้องบอกว่าสารเลวนะเพราะว่าอะไรเพราะไม่มีความละอายในใจนะเรียกว่าพระไม่ได้นะนู่นเมื่อความตายมาเยือนนู่นเนี่ยรู้ตัวก็สายเกินไปซะแล้วนะเมื่อความตายมาเยือนมีชนิดเดียวเท่านั้นแหละนะที่จะทรงอยู่ในพรหมจรรย์นี้ที่จะเป็นผู้ยอมอดทนปฏิบัติเพื่อเข้าถึงพรหมจรรย์นี้นะคือนักบวชประเภทเดียวเท่านั้นนะที่มีความหวังในพระนิพพานเพียงอย่างเดียวเพราะมีศรัทธาในพระพุทธเจ้าเป็นผู้เชื่อนะเป็นผู้เชื่อและศรัทธาในคำสอนของพระพุทธเจ้าเพื่อหวังแห่งความพ้นทุกข์ต่อให้ยังไม่รู้ก็ตามว่านิพพานนั้นเป็นยังไงนะแต่ก็จะขอเรียนรู้และปฏิบัติไปตามในสิ่งที่พระพุทธองค์แสดงไว้นะยอมเหนื่อยยอมล้ายอมลำบากนะยอมอดหลับอดนอนอดข้าวอดอาหารนะยอมทุกข์ฝืนจิตฝืนใจตนเองนะสิ่งที่เคยทำได้ก็ทำไม่ได้นะเคยทำตามอำเภอใจก็ทำไม่ได้ฝืนขัดใจตนเองอยู่มีนักบวชประเภทเดียวเท่านั้นแหละที่จะมุ่งสู่คำว่าพรหมจรรย์ได้จริงนะนักบวชประเภทนี้หากใจที่แน่วแน่ตั้งมั่นเรียกว่าศรัทธาแท้ไม่ใช่ศรัทธาที่แบบประเดี๋ยวประดาวศรัทธาแท้ผู้ที่จะเกิดศรัทธาแท้ได้ต้องไม่เชื่อตัวเองเท่านั้นเลิกเชื่อตัวเองแล้วนะพอเวลามันปฏิบัติไปมันเกิดเหนื่อยล้าความที่สับสนวุ่นวายไม่เข้าใจมันจะเริ่มคิดออกไปอีกนะมันจะหลอกล่อด้วยความคิดนี้จะออกไปเพราะเชื่อว่าโอ้เราคงไม่มีวาสนาแล้วก็ซึกก็มีคนประเภทนี้ที่ไม่เชื่อตัวเองจะเกิดศรัทธาแท้เมื่อศรัทธาแท้อย่างถึงจิตเมล็ดพันธุ์แห่งศรัทธานั้นจะงอกงามอยู่บนหนทางการปฏิบัตินะเมื่อปฏิบัติความศรัทธานั้นหนุนเหนื่อยล้าแค่ไหนมันก็ทำเพราะมันเชื่อนะมีความเชื่อมั่นจะเกิดความเพียรเพราะเชื่อว่ามรรคผลนิพพานนี้มีจริงแต่เพียงแค่เรายังไม่ได้รับผลนั้นนะความเพียรที่จะทำเหมือนคนทำงานนี่นะคนทำงานเนี่ยเขาเชื่อว่างานเขาต้องสำเร็จเขาจะอดทนภาคเพียรทำงานจนสำเร็จนะเมื่อเสร็จแล้วมันก็ไม่ได้ทำนะอย่างทำศาลาเนี่ยก่อนก็ยังไม่เป็นศาลาเลยไม่รู้ว่าศาลาจะเป็นลักษณะยังไงแต่ก็ทำไปตามตำรับตำราที่ตัวเองเรียนมาที่มีความรู้ความสามารถนะทำไปตามผู้ที่มีความสามารถบอกเราเนี่ยก็ทำไปบางทีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเราก็เป็นผู้ที่คิดค้นประดิษฐ์ขึ้นด้วยเหตุการณ์ของเราด้วยประสบการณ์เราทำไปทำมาจนเป็นศาลาหลังเริ่มได้อยู่ได้อาศัยมันได้ทำอีกไหมล่ะนี่ก็เหมือนกันเลยเรายังไม่รู้หรอกว่ามรรคผลนิพพานเป็นยังไงแต่เราเชื่อว่าความเชื่อจะนำไปสู่การกระท
เพราะการกระทำนั้นจะนำไปสู่ผลที่เรียกว่านิสัยเห็นไหมเมื่อเชื่อแล้วก็ทำอย่างนั้นนะมันจะนำไปสู่ความเพียรด้วยความเพียรจะนำไปสู่ความอดทนความอดทนนำไปสู่ความเพียรสติปัญญาศรัทธาความเพียรเป็นสิ่งเดียวกันนะบนเมล็ดพันธุ์แห่งศรัทธาบนเมล็ดพันธุ์แห่งความเพียรบนเมล็ดพันธุ์แห่งความอดทนบนเมล็ดพันธุ์แห่งสติบนเมล็ดพันธุ์แห่งศรัทธาผมจะกล่าวสติปัญญาศรัทธาความเพียรผมจะกล่าวสิ่งไหนขึ้นก่อนมันก็คือสิ่งเดียวกันแต่มันแยกคำพูดกันเท่านั้นด้วยกิริยาว่าลักษณะอย่างนี้เรียกว่าอดทนลักษณะอย่างนี้เรียกว่าความเพียรลักษณะอย่างนี้เรียกว่าสติแต่มันคือสิ่งเดียวกันมันคือตัวเดียวกันสติปัญญาศรัทธาความเพียรอยู่ในสิ่งเดียวกันนั่นแหละเป็นอันเดียวกันเลยไม่เคยแยกไม่เคยแบ่งศีลสมาธิปัญญาอยู่ในสิ่งเดียวกันเนี่ยถึงต้องถามตัวเองอยู่เสมอว่าเราบวชมาทำอะไรกันแน่ซึ่งนักบวชนี่มันอายุ20แล้วนะเขาถึงอนุญาตให้บวชนั่นแสดงว่าพอจะมีความรู้ความสามารถมีสติปัญญาแล้วนะมันไม่ได้มาจ้ำจี้จ้ำชัยมาบอกมาตักมาเตือนกันหรอกนะโตกันแล้วส่วนใหญ่แต่ละคนนี่ก็อายุเยอะกว่าผมทั้งนั้นนะพูดง่ายๆคือบางคนนี่เป็นตาผมด้วยซ้ำเป็นพ่อผมด้วยซ้ำนะเป็นพี่ผมก็ด้วยซ้ำแต่ละคนคือเกิดผ่านร้อนผ่านหนาวมาก่อนผมแล้วมันไม่ได้บอกกันหรอกหากเราสำรวจตัวเองว่าเราบวชมาเพื่ออะไรเราบวชมาเพื่ออะไรนะแล้วเรากำลังทำอะไรอยู่แล้วทำเพื่อสิ่งใดใครจะบวชมานอนอยู่เฉยๆก็แล้วแต่นะใครจะบวชมาผ่านข้าวสุกบวชมาสนุกสนานก็แล้วแต่นะเพราะว่าสิ่งที่ท่านทำผลก็เป็นของท่านทั้งหมดนักบวชแต่ละคนใครบวชใครทำสิ่งใดผลก็เป็นของคนนั้นทั้งหมดไม่ได้เป็นผลของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไม่ได้เป็นผลของหลวงตาแล้วก็ไม่ได้เป็นผลของใครทั้งนั้นนะไม่มีใครทำให้วัดนี้เสื่อมได้นะที่มันเสื่อมก็เสื่อมกับคนนั้นเท่านั้นถูกไหมที่มันเสื่อมก็เสื่อมกับคนนั้นนะศาสนาจะเจริญหรือเสื่อมก็เจริญและเสื่อมในคนนั้นไม่มีใครที่จะทำให้ศาสนานี่เสื่อมจากใจผมได้ไม่มีนะหากมันจะเสื่อมก็เพราะผมเองหรือหากมันจะเจริญก็เพราะผมเองเท่านั้นทุกคนก็เป็นอย่างนั้นความเสื่อมความเจริญมันอยู่ในใจเราทั้งนั้นนะหากปฏิบัติมุ่งเข้าสู่ใจมันก็เห็นอยู่ในนั้นพรหมจรรย์ก็อยู่ในนั้นนะไม่ได้โทษข้างนอกแล้วผมไม่พูดถึงข้างนอกเลยนะไม่โทษข้างนอกอย่าไปโทษข้างนอกเลยอย่าไปโทษคนนั้นเลยว่าอุ้ยศาสนานี่มาทำให้ศาสนาเราเสื่อมอย่าไปโทษเลยนะปัญญาอ่อนนะว่าผู้ตรงก็ตัดแสดงไว้ว่าศาสนาจะเสื่อมเพราะพุทธบริษัท4ถูกไหมนะก็เสื่อมในเรานั่นแหละเราเนี่ยแหละคือพุทธบริษัท4นะไม่ได้แยกหรอกเราคือพุทธบริษัท4จะเสื่อมก็เสื่อมในเราจะเจริญก็เจริญในเรานะไม่ได้เจริญหรือเสื่อมเพราะศาสนาอื่นและที่อื่นเลยไม่มีดินฟ้าอากาศก็ทำให้ศาสนาเจริญหรือเสื่อมไม่ได้นะหากใจเราไม่เสื่อมสักอย่างไปอยู่ไหนมันก็ไม่เสื่อมนะความดีก็เหมือนกันนะหากใจเราไม่เสื่อมจากความดีไปอยู่ไหนมันก็ดีนะสติเหมือนกันปัญญาเหมือนกันหากใจเราไม่เสื่อมจากสติปัญญาไปอยู่ไหนมันก็มีสติปัญญานะเนี่ยมันอยู่ในใจนั่นน่ะไม่ได้อยู่ข้างนอกเลยนะก็อยากให้หมู่คณะเราเห็นลงตรงนี้ลงตรงใจนี้สำรวจใจตนเองให้ดีนะสำรวจลงในใจตนเองให้มันลึกซึ้งลงในใจให้มันเกิดสติปัญญาในใจนะเพื่อเข้าถึงเขาเรียกว่าการพัฒนาของจิตของใจนะก็หวังว่าจะพอเป็นประโยชน์อยู่บ้างเนาะวันนี้ก็หมดเวลาแล้วเอาพอ